หลังจากออกจากการเจริญสมาธิกรรมฐานในทุกๆครั้งแล้วนะครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและการแผ่เมตตานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการอุทิศส่วนบุญพร้อมกับแผ่เมตตาไปพร้อมกันด้วยนะครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยรักเคยร่วมสมัครใครมีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญสาธุอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอหังนิทุโกโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆทั้งปวงอหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปาริหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาโดยบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่มานขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้มเทินสาธุบุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพนานาเป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวารเครื่องทิพครั้งนี้ส่งถึงชนและนีบิดายานานถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์ผลทุกยานานได้วิมานทองฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานิสัยได้กระทำทารุณด้วยกายวาจาใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทาเทวา อีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุทธันพระฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลาย12ราศีพระยมพระการจตุรกบาลทั้ง4คุทธานาคีกินนลีกินนราเทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญนี้นะทั้งพระสุธาคงคาวารีชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพญาคนทานอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะกุศลได้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระศรีอานได้ฟังคำสอนจิตใจอ่อนๆสำเร็จญาณนานลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกีสาธุ ข้าพเจ้าขอระลึกถึงบุญกุศลตั้งแต่อดีตทรัพย์ตั้งแต่อดีตของข้าพเจ้าจงมาปรากฏในชาติปัจจุบันนี้ผ่านเส้นวาสนานี้ด้วยเถิดขอให้ข้าพเจ้าบิดามารดาบุตรและภรรยาลูกหลานครอบครัวของข้าพเจ้ามีสติปัญญาที่เฉลียว มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดเป็นเลิศมีกำลังทรัพย์ที่มั่นคงมีกำลังจิตที่เข้มแข็งขอให้รวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะสำเร็จในทุกๆด้านด้วยนะโมพุทธายะสาธุ